ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับแล้วก็สมาชิกรถดำซิ่งดินด่วนนะครับวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่มานะครับมาเล่นนะครับเจอรถนี่ครับนี่โกมัตสึครับ PC 70รุ่นใหม่ครับเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยถ่ายแต่ทีมงานตัวเองให้ดูน่าจะเบื่อกันแล้วเลยถ่ายทีมงานอื่นให้ดูหน่อยอันนี้เป็นทีมงานของอะไรนะเจริญทรัพย์ครับเป็นรถของบ้านกรวดเหมือนกันครับเป็นรุ่นใหม่ครับน่าจะเป็นรุ่นอะไรรุ่น8หรือเปล่านี่ครับ EC 70ผมได้ลองขับแล้วครับโอ้นิ่มมากครับรถใหม่นะอะไรก็ดีทั้งนั้นเลยรถใหม่อะเป็นตูดโค้งมนนะครับนี่เป็นภายในครับโค้งกระสุนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกคอนโทรลนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอหน่อยนี่หน้าจอครับเป็นแบบนี้นะครับมีหลายโหมดครับเป็นคอนโทรลสั้นนะครับนี่เป็นตัวเร่งกระทัดรัดดีครับหน้าจอสวยมากครับเดี๋ยวจะให้ดูการขึ้นเทเลอร์นะครับเดี๋ยวสต็อปก่อนระหว่างรอเทเลอร์ครับนี่ดู R15 ก่อนมาแล้วครับเทเลอร์จะขึ้นกันยังไงเอา6ล้อมามาดูวิธีขึ้นกันนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเป็นการเดินขึ้นข้างๆเลยครับที่นาต่อโอ้สุดก่อนกดก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับขึ้นต้องให้ได้0นะครับ
ท้ายแล้วก็ใส่ประหยัดเทเลอร์ดีครับไม่ต้องซื้อเทเลอร์เลยปลาทำมันออยโมเต้ได้โมโตยตามมาพึ่งอังมึนเลยพร้อมยังน่าจะตรวจบ้านสุดท้าย เรียบร้อยครับเนี่ยไปแล้วครับวันนี้ก็จบคลิปตอนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย